สวัสดีเพื่อนๆชาว Tech Adopt นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่เองเนี่ยจะมาคุยเรื่องเทคนิคในการออกแบบระบบ IT ในฐานะที่เป็น System Engineer นะครับว่าต้องทำยังไงนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเล่าประสบการณ์หรือนะครับเสนอแนะหรือว่าแนะนำก็ได้แล้วแต่พวกเราจะมองนะครับคลิปนี้เนี่ยตั้งใจเอามาคุยให้ฟังเพราะว่าในยุคนี้ในเวลานี้นะครับนะคนไอทีหรือคนที่สนใจด้านไอทีเนี่ยหลายครั้งหลายคราผมเองหรือพี่เองเนี่ยจะเห็นนะว่าพวกเราจะให้ความสำคัญไปผิดที่ผิดทางนะครับผิดที่ผิดทางอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวและจะแก้ไขยังไงเนี่ยเดี๋ยวฟังในคลิปนี้แหละนะครับนะก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาก็ขอจิบกาแฟไปนิดนึงนะกาแฟนี่อร่อยมากก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับก็ฝากช่อง Tech Adopt ไว้ให้กับพวกเราด้วยนะครับก็ฝากกด subscriber หรือกด follow นะครับหรือเพื่อนๆที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่อง Tech Adopt นะครับนะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของช่องสนับสนุนคนทำงานนะด้านไอทีอย่างพี่รักที่เอาความรู้และประสบการณ์เนี่ยมาบอกกล่าวมาเล่านะครับหรือแม้กระทั่งมาสอนก็ว่าก็ได้นะครับเผื่อใครก็ตามที่อยู่ในสายงานไอทีนะครับแล้วมองภาพการทำงานสายไอทีนะครับไม่ออกนะหรือต้องการคำแนะนำเนี่ยเห็นว่านะครับคุณประโยชน์หรือความรู้ที่ผมเองเนี่ยนำมาฝากในช่อง Tech Adopt เป็นประโยชน์นะครับสามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของช่อง Tech Adopt ได้นะครับถามว่าได้อะไรล่ะจากการสนับสนุนช่อง Tech Adopt ก็อย่างน้อยสุดนะครับก็เหมือนกับพวกเราร่วมมือกันสนับสนุนพี่ให้มีพลังนะครับให้มีเวลาให้จัดสรรทรัพยากรต่างๆมาทำแลบมาทำความรู้หรือมาเล่าประสบการณ์ให้พวกเราฟังนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ร่วมกันแล้วกันนะครับก็ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยสำหรับเราแฟนพันธุ์แท้นะครับสำหรับสาวกสำหรับ VVIP นะครับท่านชอบอยากสนับสนุนรักใคร่พี่สนับสนุนมาเลยครับนะครับสิ่งที่ได้จากพวกเราที่สนับสนุนพี่ก็จะเอามาทำคุณประโยชน์ต่อให้กับผู้คนตามที่ตั้งใจไว้นะครับแน่นอนว่าช่อง Tech Adopt เองเนี่ยไม่ได้อิงไม่ได้รีเฟอร์ยี่ห้ออะไรเทคโนโลยีอะไรแบรนด์อะไรทั้งใดทั้งนั้นนะครับไม่มีนะครับผมทำหน้าที่เป็นกลางในฐานะคนที่มีความเข้าใจด้านเทคโนโลยีด้านไอทีแล้วเอามาแอพพลายใช้ซึ่งนี่ก็เป็นเป้าหมายสูงสุดที่พี่รักอยากจะให้พวกเรามีเช่นเดียวกันอย่าไปยึดติดกับเทคโนโลยีใดๆอย่ายึดติดกับยี่ห้อใดๆนะครับเพราะสุดท้ายแล้วนั้นนะความจีรังยั่งยืนของอุปกรณ์ของยี่ห้อของแบรนด์เหล่านั้นอาจจะไม่ยั่งยืนต่อไปแต่ความรู้เชิงซิสเต็มเชิงระบบนะครับจะช่วยให้พวกเราสามารถที่จะไหลไปไหนแอพพลายตรงไหนก็ได้นะโอเคครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากด้วยนะสำหรับหัวข้อนี้นะครับที่อยากเอามาคุยเพราะว่าอยากจะให้พวกเรานี่มีความเข้าใจในการวางตนหรือมองงานของเราให้ถูกต้องให้ออกแบบโดยเฉพาะคนที่ทำงานสาย IT นะครับที่เป็น System Engineer หรือจะเป็น Network Engineer หรือเป็นอะไรก็ตามที่เป็น Engineering ด้าน IT แล้วกันนะครับพวกเราก็ใช้หลักการถ้ามันไม่ตรงกับพวกเรานะเพราะว่าพี่รักเองก็อยู่สาย IT Infrastructure ซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งคำว่า System Engineer ในโลกนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงด้านนี้ด้านเดียวนะต้องบอกไว้ก่อนมันอาจจะหมายถึง System Engineer ด้านอะไรวิศวกรไฟฟ้าที่เป็น System Engineer ของระบบไฟฟ้า System Engineer ของระบบรถไฟความเร็วสูงระบบอื่นๆซึ่งไม่ได้กล่าวถึงก็หลักการเดียวกันนะครับบอกไว้เลยนะห้ามพลาดนะครับใครที่ยังอยากสนใจเรื่องนี้ก็อย่าพลาดเลยนะเรามาเริ่มต้นกันเลยดีไหมครับโอเคนะก็อันที่หนึ่งเลยนะครับ System Engineer หรือวิศวกรระบบนั้นเนี่ยในฐานะที่เราเป็น System Engineer นะครับเราต้องฝึกมองระบบให้ออกไม่ใช่มุ่งเน้นไปยังฮาร์ดแวร์หรือซอฟต์แวร์นะคน IT จำนวนไม่น้อยนะครับพลาดอย่างแรงก็คือว่าเวลาทำสาย IT ปุ๊บเนี่ยนะครับมีผลิตภัณฑ์แบรนด์อะไรยี่ห้ออะไรเทคโนโลยีอะไรนะครับออกมานะครับคุณก็ได้รับการโปรยแบบมาร์เก็ตติ้งว่าโอ้เทคโนโลยีนี้ยี่ห้อนี้แม่งโคตรดีมันดีกว่าและที่สำคัญยังไปเบลมคนอื่นด้วยนะครับยังไปเบลมคนอื่นด้วยนะครับซึ่ง
นะแบบนั้นก็สำหรับผมเองเนี่ยผมไม่ได้มองอย่างนั้น แน่นอนความตื่นเต้นกับการที่ผมเห็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเกิดขึ้นนะครับเพื่อนะมาเติมเต็มนะครับจุดอ่อนที่มันมีอยู่ปัจจุบันนะครับหรือมันเป็นระบบใหม่เลยที่จะมาช่วยเปลี่ยนแปลงโลกนี้ไปเลยอะไรพวกนี้นะครับหรือนะครับออกมาปุ๊บนะครับโอ้โหสุดยอดมากนะครับฮาร์ดแวร์ยี่ห้อนี้นะครับสตอเรจยี่ห้อนั้นเน็ตเวิร์กยี่ห้อนี้ไฟวอลยี่ห้อโน้นอะไรพวกนี้อันนี้นะในเชิงที่เราเป็น System Engineer เราก็ต้องมองออกว่านะในระบบต่างๆที่มันสำคัญเนี่ยไอ้ที่มันบอกว่าฮาร์ดแวร์นี้มันเกี่ยวข้องกับส่วนไหนนะครับดังนั้นก็จะมาชวนพวกเราก่อนว่าในฐานะที่เป็น System Engineer ถ้าในวันนี้คุณยังคุณยังให้ค่าคุณยังมุ่งเน้นว่าจะต้องยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้นเท่านั้นพี่อยากให้พวกเราลองปรับเปลี่ยน mindset ใหม่ทำไมเหรอครับเพราะว่าพวกเราก็ต้องเข้าใจนะครับสมัยก่อนเราใช้ Windows XP มันก็ปรับขึ้นมาเป็น Windows อะไร Windows Me ใช่ไหมครับ Windows Me แล้ว Windows อะไรกับ Windows Vista Windows อะไรพวกเนี้ยจนกระทั่ง Windows 10 Windows 8 Windows 10 Windows 11 ใช่ไหมครับ Windows Server เองมันก็ต้องปรับเปลี่ยน Microsoft ก็เปลี่ยนไปเรื่อยสวิตช์ Network Switch สมัยก่อนเราใช้ Network 1 กิก Network 1 กิก SFP นี่หลังๆมาเป็น10 กิกหลังๆมา25 กิกใช่ไหมครับ100 กิก200 กิก400 กิกไปแล้วใช่ไหมเนี่ยนะครับเราใช้อะไรต่างๆยี่ห้อนั้นยี่ห้อโน้นยี่ห้อนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าต่างๆยี่ห้อเหล่านี้มันเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ที่มันเกิดขึ้นและมันมีการปรับเปลี่ยนต่างยี่ห้อก็อาจจะมีโซลูชันเป็นของตัวเองนะครับแต่เพื่อให้พวกเราเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเข้าใจและทรงภูมิโดยมองว่าสิ่งเหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยมันเป็นแค่การปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นเท่านั้นแต่ถ้าเรามองเชิงระบบออกเราจะนั่งอยู่เหมือนกับอยู่บนหอคอยนะครับหรือยอดสูงของพีระมิดก็ได้เราอาจจะอยู่บนยอดสูงของพีระมิดแล้วมองลงมาเห็นการเปลี่ยนแปลงถ้าเราเข้าใจระบบนะเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะซึ่งนะครับแน่นอนว่านะพวกเราในฐานะที่เป็นคน IT นะเราพัฒนาตนเองมาสิ่งที่เรามองเห็นอาจจะมองเห็นว่าเนี่ยเซิร์ฟเวอร์มันมีเซิร์ฟเวอร์ยี่ห้อก็ไก่ข้อไข่ข้อควายเซิร์ฟเวอร์ยี่ห้อนี้ใส่ GPU ได้8การ์ดเซิร์ฟเวอร์ยี่ห้อนี้ใส่ CPU ได้4 CPU เซิร์ฟเวอร์ยี่ห้อนี้ใส่ CPU ใส่การ์ดนั่นโน่นนี่ต่างๆโอ้นะครับมีความแตกต่างมี management อย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้ดีแตกต่างกันระบบบริหารจัดการได้ทั้งบน on prem on cloud หรือ hybrid ก็ได้นะครับพวกเราก็จะมุ่งเน้นไปเช่นนั้นนะกลายเป็นเราให้ความสำคัญกับระบบเซิร์ฟเวอร์กับระบบฮาร์ดแวร์นะครับหรือซอฟต์แวร์ที่มันอยู่ในนี้นะครับหรืออาจจะมองไปเป็น storage มองเป็น switch มองเป็น firewall เราจะมองเป็นอย่างใหญ่อย่างนี้ถ้าสำรวจตัวเองนะแล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเห็นด้วยกับพี่ลักษณ์ว่ะเรามองเรื่องเซิร์ฟเวอร์จริงๆเรื่องเซิร์ฟเวอร์เองมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ใครจะเข้าใจอะไรมันง่ายๆนะครับเซิร์ฟเวอร์แต่ละแบรนด์ออกแบบต่างกันมีซอฟต์แวร์ในการเข้าไปจัดการแตกต่างกันมีการดีไซน์ไหมแตกต่างกันไหมแตกต่างกันมีการคอนฟิกเรชันที่มีความสลับซับซ้อนคอนฟิกนั่นนี่ไหมก็มีความแตกต่างกันคอนฟิกอะไรได้บ้างใส่อะไรเข้ามาบ้างเออร์เลอร์ไหมอะไรต่างถามว่าความรู้นี้ดีไหมก็ดีก็มีคนที่ทำงานหน้านี้นะครับอย่างเช่นอยู่เวนเดอร์ก็ยี่ห้ออะไรอะDell SPE Lenovo บุคลากรเหล่านี้เขาเป็น Product Manager ใช่ไหมครับหรือเป็น Pre-sale อย่างเงี้ยเขาจะเข้าใจ Product ของตัวเองคอนฟิกนั่นโน่นนี่ใส่ SSD ใส่ NVMe ใส่การ์ด GPU ได้กี่การ์ดก็ว่านไปเขาจะเก่งจะคล่องแต่ในฐานะที่เราเป็น System Engineer พี่รักมองว่าไม่ใช่มุมนั้นแต่เวนั้นคุณจะเก่งก็คือเป็นข้อดี Storage มี Flat All Flat Storage มีแบบนั้นแบบนี้ต่อ Fiber Optic 32 กิกต่อ SAS Interface ต่อ16 กิก Fiber ต่อ iSCSI 25 กิกหรือมากกว่า Network ความเร็ว
ความเร็วสูง25กิกหรือ50กิกหรือ100กิกนะครับหรือ InfiniBand นะครับหรือ Network เป็น Core Network Campus Dis อะไรพวกนี้นะครับเป็นต้นถ้ามุ่งที่อุปกรณ์อันนั้นก็จะเหมือนกับเราเข้าใจอุปกรณ์แต่ถ้าเป็นอุปกรณ์แบรนด์อื่นล่ะแล้วทำไงนะครับเรายังคงเหมือนเดิมหรือเปล่า Firewall แบรนด์ Fortinet แบรนด์ Sophos แบรนด์ Palo Alto แบรนด์อะไรก็ตามที่มีในตลาดถ้าเรามุ่งเน้นไปที่แบรนด์เราก็จะรู้จักแค่แบรนด์ใช่ไหมครับพี่ลักษณ์เองเนี่ยก็เข้าใจมันมีความเกี่ยวข้องกับเชิงระบบในไกลๆอยู่แล้วนะครับแต่ที่จะแนะนำว่าในฐานะเป็น System Engineer คุณจะต้องมองให้ออกมากกว่าที่คุณเห็นตรงนี้มองยังไงนะครับมาดูวิธีการฝึกตนเองให้มองเชิงระบบ IT ให้ออกให้เข้าใจว่าระบบต่างๆมันเชื่อมโยงกันยังไงระบบที่ว่าอย่างเช่นระบบ virtualization นะครับถ้ามองระบบ virtualization ณ ปัจจุบันเราจะเห็นเลยว่าคำว่าระบบ virtualization มันไม่ได้ยึดติดกับยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งถูกไหมมันไม่ได้ติดยี่ห้อใดยี่ห้อ virtualization หมายความว่าไงเดิมทีเราเองเนี่ยประมวลผลเซิร์ฟเวอร์เมื่อนานมาแล้วเรามีเซิร์ฟเวอร์1เครื่องนะครับลง OS จะเป็น Windows หรือ Linux ทับเข้าไปนะครับข้างบนก็มี on top ด้วย application ใช่ไหมนะครับแอปพลิเคชันอะไรหรือหน้าที่ของเซิร์ฟเวอร์นี่อะไรเขาเรียกว่า on-prem นะครับ1เครื่อง physical รับหน้าที่1งาน2งาน3งานหรือแล้วแต่คุณจะยัดทุกอย่างเข้าไปในนั้นอันนั้นก็เป็น by design ซึ่งแบบนั้นดีไหมก็มีข้อดีและมีข้อไม่ดีเช่นเดียวกันนะพอระบบนั้นมันไม่เจริญมันไม่ดีมันกินทรัพยากรเพราะเอาเข้าจริง CPU memory มันก็ยิ่งโดยเฉพาะ CPU กินนิดเดียวดิสก็ไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นยังรู้ก็เติบโตเป็น virtualization เราก็เข้าใจ virtualization ถูกไหมครับว่าเดิมทีมันเป็นเซิร์ฟเวอร์1เครื่องและมีแค่1เครื่องต่อ1ระบบหรือ2ระบบก็แล้วแต่บันเดิลกันต่อมาเราก็เอาเซิร์ฟเวอร์1เครื่องมาเป็น virtualization ใช่ไหมและข้างบนก็มีแอปพลิเคชันแล้วก็มี OS มีแอปพลิเคชัน1ตัว2ตัว3ตัวปรากฏว่า1เครื่องซอยย่อยเป็นระบบ Windows Linux บ้างหรืออื่นๆบ้างได้หลายระบบเลยในฮาร์ดแวร์เดียวกันเนี่ยระบบ virtualization เราเข้าใจแบบนี้พอธุรกิจมันคลี่คลอมากยิ่งขึ้นก็เริ่มที่จะไม่ไว้วางใจว่ามีฮาร์ดแวร์เซิร์ฟเวอร์เดียวมันก็ต้องต่อไปเป็น2เซิร์ฟเวอร์แล้วมีเรื่องนะครับป้องกันฮาร์ดแวร์เฟลเลียในระดับเซิร์ฟเวอร์ได้ไหมก็ได้ก็มาเป็น virtualization ที่เป็น HA High Availability เป็นคลัสเตอร์เซิร์ฟเวอร์1เครื่องตายนะครับ storage เนี่ยมันตายยากอยู่แล้วนะครับและจัดการเน็ตเวิร์กดีๆนี่ virtualization พอเราเข้าใจ virtualization มีอะไรบ้างล่ะมี virtualization VMware มี virtualization อะไรบ้างล่ะ Proxmox มี virtualization อะไรบ้างล่ะ KVM มีอีกอื่นๆนานาต่างๆที่สามารถเลือกได้แต่หลักการของ virtualization ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดๆมันคล้ายๆกันไหมคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันดังนั้นเนี่ยพอเราเข้าใจ virtualization ในแง่การพิจารณาต่อไปว่าเราจะใช้ virtualization แบรนด์แบบไหนล่ะจะเป็นแบบที่ดังๆจะเป็นแบบที่อยู่บน Linux เป็นแบบ Open Source เราควรจะมี strategy ในการที่จะเลือกใช้แบบไหนล่ะนี่มองอย่างนี้พอเราเข้าใจ virtualization ว่าองค์ประกอบของ virtualize มันมีอะไรบ้างมันมี server compute มี memory มี network ใช่ไหมครับแล้วก็มีเรื่อง storage ถ้าเป็น share storage แบบ traditional ทำ HA ล่ะนะถูกไหม by design มันจะต้องทำยังไงใช่ไหมครับ license ของ virtualization ล่ะเราจะต้องทำแบบไหนเราต้องซื้อ license แบบไหนมันตอบโจทย์ธุรกิจเราใช่ไหมครับ workload เป็นยังไงบ้างมีกี่ VM workload เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเราจะเริ่มพอมองเป็นระบบไม่ว่ามันจะเป็น virtualization ยี่ห้ออะไรเราจะรู้นะครับนะครับอันนี้เมื่อกี้เป็น infrastructure อันนี้เพิ่มเข้ามาอีกก็พูดถึงเรื่องเนี่ยระบบ ERP Enterprise Resource Planning นะครับเป็นซอฟต์แวร์ในธุรกิจที่มันมีหลากหลายโมดูลนะครับ HR บัญชีบุคคลซื้อขายจ่ายรับนะครับ Business Analytics หรือแม้กระทั่งผลิตนะครับ
อยู่ในนั้นหมดเลยหรือ management information system ระบบบริหารจัดการในองค์กรนะครับอาจจะเล็กกว่า ERP แต่ก็มีฟีเจอร์ต่างๆโมดูลต่างๆที่สำคัญถ้าเรามองระบบ ERP ออกนะครับเราก็จะรู้ว่า ERP เนี่ย by design มันประกอบด้วยอะไรบ้างซึ่ง ERP เนี่ยถ้าเชิงระบบ ERP มันรันอยู่บน virtualization ได้ไหมERP ถ้ารันอยู่บน virtualize ERP นะครับโดยตัว ERP จะมีเซิร์ฟเวอร์ในระบบกี่ตัว Architecture ของ ERP เป็นยังไงบ้าง MES เป็นแบบไหน Client Server ERP เป็นแบบไหน Client Server หรือเป็น TT Architecture เป็นต้นนี่เราจะมองกันส่วนว่ามันจะรันอยู่บน On-prem Physical Server หรือ Virtualization อันนั้นก็เป็นเชิง System Engineer ที่ต่อยอดนะครับเพิ่มเข้าไปจะสังเกตไหมว่าพอเรามองเห็นว่าระบบ ERP เนี่ยมันมี Architecture ของนะครับ System ของระบบเป็นยังไงบ้างเราจะมองออกทันทีว่ามันมีนะ Database อยู่ข้างล่างนะครับมันมีเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น Application Layer อยู่ Presentation Layer อยู่เดี๋ยวมีรูปให้ดูพอเรามองออกนะครับยกไปอยู่ตรงมันจะรันอยู่ตรงไหนได้รันอยู่บน Virtualization ได้ต้องมี Sizing อย่างไรนั่นไง System Engineer มองอย่างนั้นละนะครับมองเชิงระบบแต่แน่นอนว่า Software Architecture มันก็มีอีก ERP จะมี Software Architecture ของตัวเอง MES จะมี Architecture ของตัวเองอย่างเช่นเป็น Client Server หรือเป็น TT Architecture อย่างที่พี่ลักษณ์บอกอยู่บน Web Application Client วิ่งเข้ามาใช้งานผ่านเว็บหรือ Client วิ่งเข้ามาเป็น Windows Application อย่างเงี้ยคุณจะรู้แล้วนะระบบเมลมองเป็นระบบเมลที่เราตั้งเองก็มีหรือองค์กรเราใช้ระบบเมลผ่าน Cloud ก็ได้สมมติองค์กรเราเนี่ยเป็นองค์กรขนาดใหญ่เช่า Cloud ทุกปีมันค่าใช้จ่ายเยอะนะครับเราตั้งระบบเมลเอง Microsoft Exchange Server เป็นเมลระดับ Enterprise ใช้งานทั่วโลกซึ่งแน่นอนว่ามันอยู่บน Office 365 ด้วยแต่ยังไงก็ตามองค์กรขนาดใหญ่นะครับเมื่อแลกกับการที่มองว่าจะต้องจ่าย Cloud ไปตลอดแล้วเขาซื้อขาดในเชิงการ implement Microsoft Exchange Server ล่ะมันลดคอสเพราะมันลงทุนครั้งเดียวไลเซนส์มันเป็น perpetual ถูกไหมส่วนอยู่บน Cloud เนี่ยมันเป็น subscription มันต้องถ้าคุณไม่ได้เตรียมบัดเจ็ตไว้หรือมีปัญหาด้านบัดเจ็ตมีปัญหาแน่ในการใช้เป็นต้นระบบเมลExchange Server Architecture ของ Exchange Server เป็นยังไงบ้างต้องมี Active Directory ต้องมี Exchange Server สามารถแบ่งออกเป็น Exchange Server ที่ทำหน้าที่ Database Server Exchange Server ที่ทำหน้าที่เป็น Client Access Server เห็นไหมถ้าเราลงลึกระบบเมลโดยเฉพาะสมมติระบบเมลของ Microsoft Exchange จะต้องมีอะไรบ้าง Server 1 เครื่อง 2 เครื่องมี Active Directory จะต้องดีไซน์ยังไง Exchange Server จะต้อง integrated กับ Active Directory เป็นยังไงเชิงระบบถ้าส่งอีเมลออกไปจะต้องทำยังไงผ่านการกรองไวรัสก่อนล่ะทำยังไงที่ Exchange Server ควรจะมีแอนตี้ไวรัสไหมสแกนเมลก่อนส่งออกไปไหมหรือส่งออกในนามยังไง FX Record ทำยังไงการจัดการ DNS Public ของอีเมลล่ะทำยังไงระบบสำรองข้อมูลหมายถึงการสำรองข้อมูลในธุรกิจคุณเข้าใจระบบสำรองข้อมูลคุณจะรู้เลยว่านโยบายแบ็กอัพสำคัญนโยบายการกู้คืนสำคัญ RPO สำคัญถูกไหมครับโดยเฉพาะ RPO นะเพื่อกู้คืนข้อมูลให้เป็นปัจจุบันมากที่สุดทำยังไงใช่ไหมครับและถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วต้องกู้คืน RTO เป็นยังไงนะครับแบ็กอัพคุณมีระบบที่แบ็กอัพกี่เซตหรือคุณไม่ได้มองเรื่องเซตของระบบการแบ็กอัพเลยคุณแบ็กอัพโดยไม่มีความรู้เลยนะครับพอแบ็กอัพไปไม่มีความสัมพันธ์กันระบบมีปัญหากู้คืนไม่ได้แหลกข้อมูลมันแหลกกันอย่างเงี้ยเป็นต้นคุณต้องเข้าใจเรื่องนี้แล้วสมมติเกิดออดิตทำไงต้องตอบโจทย์ทำไง RPO อธิบายได้ไหม RTO อธิบายได้ไหมแล้วแผนฉุกเฉินล่ะทำยังไงหรือแม้กระทั่งแผนที่เรียกว่า business continuity plan ล่ะเป็นยังไงระบบสำรองกู้คืนข้อมูลรวมทั้งระบบ DR site ล่ะเป็นอย่างไรนั่นพอเข้าใจเรื่องระบบก็จะเข้าใจว่าระบบจะกู้คืนเร็วดีไซน์เป็นยังไงแล้วคู่คนต้องเกี่ยวข้องไหมในกรณีคุณทำแผนฉุกเฉินหรือคุณทำแผนต่อเนื่องทางธุรกิจไม่ได้มองแค่เรื่องของผู้คนไม่ได้มองเรื่องระบบอย่างเดียว
ต้องมีผู้คนด้วยนะครับคนที่เกี่ยวข้องที่ว่าเนี่ยที่จะต้องเกิดวินาศภัยหรือเกิดเหตุ DR site สเต็ป1 2 3ในการขึ้นระบบขึ้นยังไงแล้วคนเหล่านั้นจะมา access ระบบเพื่อทำงานต่อทำยังไงนั่นเป็นไง System Engineer มองแบบนั้นนะระบบไฟล์เซิร์ฟเวอร์ล่ะข้อมูลขององค์กรเก็บบนไฟล์เซิร์ฟเวอร์แล้วคุณจะจัดการให้ User เข้ามาใช้ได้ยังไงใช่ไหมครับถ้าข้อมูล User เองใช้งานชอบเอาไว้เก็บบนคอมพิวเตอร์ในองค์กรส่วนตัวเก็บข้อมูลขององค์กรไว้ในคอมพิวเตอร์ส่วนตัวและไม่ได้เก็บบนไฟล์แชร์ไม่ได้จัดการเรื่องไฟล์เซิร์ฟเวอร์ไม่ได้จัดการเรื่องโควต้าไม่ได้วางแผนเรื่องดิสโคดไม่ได้วางแผนเรื่องข้อมูลเก่าๆหรือไม่ได้วางแผนว่าข้อมูลอะไรอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ได้ล่ะคุณไปมองแค่ Windows Server อย่างเดียวก็ไม่ได้คุณจะต้องเข้าใจระบบไฟล์เซิร์ฟเวอร์ธรรมชาติการใช้งานจากนอกองค์กรทำไงนะครับจะแบ็กอัพมันยังไงจะสำรองมันยังไงจะให้มันอยู่บน Virtualize ต้องจัดการดิสเท่าไหร่ดิสควรจะกี่ Virtual Disk ดีข้อมูลเยอะขนาดนี้ควรทำดีไซน์ยังไงเห็นไหมครับระบบ Firewall หรือ Security ต่างๆล่ะ Firewall ตอนนี้นะครับ Firewall Policy เป็นอย่างไร Policy จากข้างในออกไปข้างนอกออกอินเทอร์เน็ตมันเป็นแบบไหนหรือคุณมีแค่ Firewall Policy เดียวดีไซน์เป็นยังไงองค์กรคุณมีไฟวอลแล้วเสร็จปุ๊บคุณมีเน็ตเวิร์กหลายโซนหรือคุณไม่ได้มีเน็ตเวิร์กแยกกันเลยนะครับคลายแอนดิ้งทะลุเซิร์ฟเวอร์โดยไม่มีการกั้นหรือปลอดภัยเลยหรือไม่มีอะไรเลยใช่ไหมหรือดีไซน์ยังไงหรือต้องมี3โซน4โซนเป็นแบบไหนแล้วบรานช์คอนเน็กเข้ามายังไงเข้ามาด้วยแบบไหนคุณมีบรานช์คุณเชื่อมต่อยังไง Security คุณดีไซน์ยังไงคุณมีไฟวอลตัวเดียวคุณจำเป็นจะต้องมี high availability ของ firewall ไหมดีไซน์ยังไง firewall policy เป็นยังไงจากข้างนอกวิ่งเข้ามาข้างในชัวร์ไหมว่าไม่รั่วไม่โหว่และไม่โดนโจมตีนะคุณจะป้องกันเรื่อง cyber security ยังไงระบบ anti virus จำเป็นต้องลงทุกเครื่องไหมมีคำถามประจำเลยพวกนี้การดีไซน์ระบบ anti virus ควรจะทำยังไงแอนตี้ไวรัสสำหรับ Windows Server กับแอนตี้ไวรัสสำหรับ Client มันตัวเดียวกันได้ไหมทำไมได้หรือทำไมไม่ได้ควรจะแยกกันไหมทำยังไงดีแอนตี้ไวรัสก็สำคัญระบบ CCTV เป็นแบบไหนแต่จะกระจายนะครับบันทึกผ่าน NVR มี10จุดก็บันทึก10จุดนั่นนู่นนี่ Maintenance เป็นยังไงมันไม่ได้ถูกไม่ผิดนะระบบที่ดีไซน์เป็นยังไงระบบองค์กรของคุณปัจจุบันกล้องวงจรปิดรวมศูนย์เลยนะครับข้อมูลอยู่ใน Data Center ถูก Protect ไว้และกล้องแต่ละส่วนแต่ละจุดมี Security Access ไม่ใช่ใครจะ Access ทั้งหมดก็ได้ไม่ใช่ถูกไหมดีไซน์ยังไงในกรณีเกิดที่จะต้องดึงข้อมูลออกมาดูย้อนหลังคุณมีวิธีการดึงและ Authorize อย่างไรสเต็ปเป็นยังไง Implement ยังไงสำคัญมากนะครับมองเชิงระบบ Database ล่ะ Database ณวันนี้เนี่ยให้บริการแบบSingle Server อยู่หรือจำเป็นต้องเป็น Cluster ไหม Cluster ดีไซน์ยังไงระบบ Database ของเราเป็นยังไงมี Backup แบบไหนใช่ไหมครับอันนี้พี่รักอาจจะไม่ได้พูดถึงข้างในดีไซน์ Database นะครับเพราะอันนั้นก็ล้ำลึกไปอีกแหละก็ต้องเป็นฝั่ง Software Engineer ที่เป็น System Engineer ที่ดูแลระบบ Database หรือ DBA อะไรพวกนี้ก็จะมีตำแหน่ง System Engineer ที่ดู Database อีกทีนึงดีไซน์ชุดข้างในเลยปกติแล้วเนี่ยในการพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยมันมีเรื่องของการดีไซน์ Database อยู่แล้ว SA ใช่ไหมครับ SA เป็นคนที่จะดีไซน์ Database แต่แน่นอนว่านั่นมันคือข้างใน Database มันเป็นซอฟต์แวร์ Architecture แต่ซูมเอาออกมาเนี่ยมันเป็นเชิง System Engineer ที่จะดูว่าระบบ Database Workload ขนาดนี้ควรจะรันควรจะอยู่บนดิสควรจะดีไซน์อย่างไร Transaction เยอะขนาดนี้เป็นยังไงเราเข้าใจไหมเราเข้าใจ Workload ของ Database ไหมนะครับถ้ามี Cluster ช่วยยังไงหรือจำเป็นไม่ต้องมีคลัสเตอร์ระบบเครือข่ายไม่ได้ระบุว่ายี่ห้อต้องเป็น Service Cisco ยี่ห้อ Service HP S3C หรืออะไรนะ Aruba หรือ Dell หรืออะไรก็ตามในโลกพี่รักไม่ได้ระบุแต่เป็นแบรนด์ที่เรา trust บนเชิงดีไซน์เราจะเห็นระบบคำว่าระบบในที่นี้มันไม่ได้บอกว่ายี่ห้อระบบในที่นี้อย่างเช่นระบบ Wi-Fi เราดีไซน์เป็นยังไงใช่ไหมครับรองรับการแน่นอนว่ารองรับความเร็วสูงที่เป็น5 กิก
เห็นว่า5 กิกรองรับไหวไหมดีมานเป็นยังไงใช้งานได้ไหมทำไมมันไม่เสถียรทำไมรองรับได้ดีทำไมรองรับไม่ได้ดีบางจุดที่แอปพลิเคชันใช้งานหรือมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับในสต็อกที่ต้องไปใช้งานได้ดีไหม cover ไหมจุดอ่อนจุดเสียอยู่ตรงไหนดีไซน์เวลาทำเป็น System Engineer จะมองเห็นคนใช้งานด้วยวิ่งเข้ามาแล้วมันมีจุดอ่อนตรงไหนระบบปรับปรุงให้ดีกว่านี้ได้ไหม Demand Management เป็นยังไงระบบเครือข่ายของเรานะครับการจัดการ IP address เป็นยังไงการจัดการด้าน security ของ network เป็นยังไง network มีกี่ perimeter มีกี่วงมีกี่ VLAN นะครับทำอย่างไร IP address เพียงพอไหมนะครับคุณมี core switch อยู่ core switch redundant ไหมจำเป็นหรือไม่ถ้าเกิดเหตุมีปัญหาใดๆใช่ไหมครับ core switch ร่วงหรือเนี่ยต้องทำยังไงหรือถ้าคุณดีไซน์ redundant แล้วโอเคไหมพอร์ตไม่พอขยายยังไงมีคนเอาอุปกรณ์เราเตอร์มาแจก DHCP คุณมีวิธี protect อย่างไรนะครับคุณสแกน network ในระบบของคุณสแกนแล้วคุณเห็นช่องโหว่แล้วคุณจะต้องทำอย่างไรพวกนี้สำคัญนี่คือการมองเชิงระบบ High Performance Computing เขาทำยังไงกันเขามีเซิร์ฟเวอร์หลายๆตัวเอามาประมวลผลรวมกันผ่านเน็ตเวิร์กความเร็วสูงเน็ตเวิร์กจะต้องเป็นยังไงความเร็วสูงแบบไหน Ethernet หรือ InfiniBand CPU จะต้องยังไงจำเป็นไหมจะต้องมี1เครื่องเป็น Fat Node อ้วนๆใหญ่ๆนะครับเครื่องนี้พังไปคอมพิวหายหวบหรือควรจะเป็นกลางๆคอเยอะแต่กระจายกันหลายๆโหนดแบบไหนดีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ User จะเข้ามาใช้ HPC เข้ามาทางไหนผ่าน Security ยังไงเข้ามาแล้วมีอินเทอร์เฟซแบบให้ใช้งานไหมโดยที่ User ไม่ต้องมายุ่งกับระบบหลักสำคัญเปลี่ยนแปลงระบบอะไรไม่ได้แอดมินจะเข้ามาต้องให้ความรู้แบบไหน Handle ยังไงมีความรอบคอบมีความละเอียด Work Instruction ยังไง System Engineer ห้อง Data Center เข้าไปภายในห้องมองภาพออกว่า Data Center อันที่1เลย Rack Space แต่ละ Rack Compute การใช้ Power เพียงพอหรือไม่ความเย็นเพียงพอหรือไม่เกิดไฟดับปุ๊บมี power generator หรือไม่สามารถ monitoring ระบบภายในห้อง data center เห็นว่าอุณหภูมิข้างหน้าข้างหลังเป็นยังไง visualization visibility เป็นยังไงใน data center ตู้แหลกไหนโหลดไฟจะไม่พอปิ่มอยู่แล้วเพื่อจัดการมีไหม DSIM Open DSIM มีไหมเห็นอะไรบ้างการเปลี่ยนแปลงตู้แหลกมีการ rearrange layout ของตู้แหลกใหม่อัปเดตไหมในตู้แหลกอัปเดตหรือเปล่ามีระบบดับเพลิงเป็นยังไงถ้าเกิดเหตุนะครับมีการดับเพลิงอัตโนมัติถ้าสมมติคนอยู่ในนั้นวิ่งออกยังไงเข้ายังไงมีตารางจัดการไหมนี่ไงครับมองเชิงระบบเนี่ยพี่รักเอามาระบบ AI นะที่ฮิตกันนะครับนอกจากเราเป็น user แล้วสมมติว่าในองค์กรของเราจะทำ AI ระบบ AI มันจะต้องใช้แบบไหนก็แสดงว่า AI เองเนี่ยเวลาพูดถึง AI เนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมีชุด dataset จำนวนมหาศาลคุณจะต้องเข้าใจ artificial intelligence architecture ก่อนนะครับในฐานะที่ไม่ใช่ผู้บริโภคนะครับชุด dataset ชุดข้อมูลข้างหลังที่เอามาป้อนนะครับก่อนที่จะเป็น AI มันอาจจะเป็น machine learning มาก่อนข้อมูลที่เกิดซ้ำๆหรือข้อมูลที่จะไปเทรนนิ่งให้กับ AI ระบบ artificial intelligence มีอะไรบ้างแล้วข้อมูลที่เข้ามาวิ่งผ่าน input เข้ามาสู่ระบบประมวลผลเซิร์ฟเวอร์มีดีไซน์เป็น GPU รุ่นไหนดีเซิร์ฟเวอร์จะต้องมี memory เท่าไหร่ GPU รุ่นไหนใช่ไหมครับ CPU แบบไหน output เสร็จปุ๊บนะแบบนี้จะขยายยังไงถ้าขยายใหญ่ขึ้นทำยังไง network จะต้องเป็นยังไงคนที่เข้ามา input ออกแบบนั่นนู่นนี่เกี่ยวข้องนี่ไง system engineer ก็ต้องมีความเข้าใจเชิงระบบอย่างเช่นที่พี่รักบอกไม่ใช่ AI ยี่ห้ออะไรไม่ใช่หลักการของ AI มันมีอยู่ principle ของ network มันก็มีอยู่นะครับก็ไปดูตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเพราะแน่นอนว่าหลักการยังคงใช้ได้อุปกรณ์อาจจะเปลี่ยนอาจจะยุบบ้างรวมบ้างเหมือนระบบเทคโนโลยีด้าน infrastructure พี่บอกเลยนะจากที่อยู่มาในวงการ IT อย่างยาวนานสิ่งที่เห็นคือ 1. decentralize 2. centralize เนี่ยก็เป็นอย่างนั้นนะ cloud computing เป็นยังไง cloud computing ดีไหมระบบบน cloud เป็นยังไงมีข้อดีข้อเสียยังไง vendor lock call ทำยังไงlock in เป็นยังไง
ขึ้นไปแล้วดีจริงไหมนั่นแหละเอาแล้วถ้าจะเอาลงมามีค่าใช้จ่ายอะไรไหมซิสเต็มข้างบนเนี่ยกับซอฟต์แวร์อาร์เคเจอร์ที่เราจะเอาขึ้นไปเนี่ยเอาห้องจริงเนี่ยยูเซอร์มาอยู่ในออฟฟิศเราทำไมต้องวิ่งผ่านคลาวด์แล้วอ้อมลงมาหลายๆองค์กรจะขึ้นคลาวด์เนี่ยพอดูซอฟต์แวร์อาร์เคเจอร์ในองค์กรของตัวเองบอกเลยว่าถ้าขึ้นไปก็ป่วงมากแล้วคือบ้ามากเกินไปนะครับเว้นแต่โอเคขัดผู้บริหารไม่ได้และธุรกิจจำเป็นต้องขึ้นนั่นโน่นนี่แน่นอนมันมาพร้อมกับค่าใช้จ่ายมหาศาลแต่คุณขัดมันไม่ได้คุณก็ต้องเข้าใจมันว่าอาร์เคเจอร์เป็นยังไงแบ็กอัพจริงนั่นหรือเปล่านะครับเพราะบางครั้งเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องอยู่ในสภาพจำยอมหรือยอมรับว่าเราแค่ไอทีคนหนึ่งแต่ยังไงก็แล้วแต่พี่ก็ยังอยากให้ชวนมองว่าระบบที่เราใช้เป็นยังไงเราใช้ Azure ใช่ไหมเราใช้ Amazon ใช่ไหม Cloud หรือเราใช้อะไรฮะ Cloud แบ็กอัพมันเป็นยังไงที่มันการันตีแบ็กอัพจริงๆ RTO RPO มันได้ไหมเกิดเหตุฉุกเฉินทำยังไง capacity on demand ของระบบเราตอนนี้เป็นยังไงคอมพิวใช้อะไรหนักแรมหนัก storage เยอะ transaction เป็นยังไงเรทเพราะมันอาจจะชาร์จแบบ network คับข้างขนาดไหนนะครับแล้วจ่ายต่อปีแพลนเป็นยังไงถ้าสมมุติเกิด accident องค์กรไม่มีจ่ายทำยังไงแกลบของการเอาข้อมูลลงมามีค่าใช้จ่ายหรือเปล่าหรือ transfer rate เท่าไหร่ก็ต้องมองให้ออกไม่ว่าองค์กรคุณจะใช้อะไรมันอาจจะไม่ permanent ไม่ถาวรมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ถูกไหมครับนั่นแหละนี่เอารูปมาให้ดูเวลาเรามองเชิง System Architecture หรือ System Engineer เราจะมองออกว่าโอเคเนี่ยสมมติเป็น Virtualization มองเห็นเอาแบบง่ายๆนี่แหละมีเซิร์ฟเวอร์ถ้าคุณไม่อยากที่จะมีความเสี่ยงคุณอาจจะมี2โหนดอาจจะมี Share Storage ตรงกลาง3ตัวแทนที่จะเข้า manage server แต่ละตัวเพราะเป็น standalone คุณก็ต้องมี vCenter เข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้สมมุติเป็น VMware นะไลเซนส์ของคุณเนี่ยแล้วแต่คุณจะซื้อว่าคุณจะมีแบบไหนที่มันรองรับเรื่องของการมี vCenter ใช่ไหมครับปกติถ้าสมมติผมแนะนำว่าเวลาดีไซน์ระบบพวกนี้เนี่ยบางคนเนี่ยนะครับได้ไปสัมมนามาhigh availability สนใจแต่ high availability แต่ข้อมูลเนี่ยไม่ได้สนใจว่าข้อมูลถ้าข้อมูลมันเต็มที่ storage pool ตรงนี้มันจะย้ายมา storage pool อีกอันนึงกับไม่มีฟีเจอร์นั้นทั้งที่จริงๆถ้าซื้อให้ถูกดูให้ถูกเรื่องการดีไซน์ซอฟต์แวร์ไลเซนส์กับฟีเจอร์มันเนี่ยสำคัญ System Engineer ก็ต้องรู้ถ้าไม่รู้ล่ะเพราะเรามองเชิง System นะครับ HA มันหมายถึงอย่างเช่น Hard Disk Pool นี้นะครับมีเซิร์ฟเวอร์3ตัวชี้มาที่ Pool นี้เดียวกันตอนแรกมันอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ตัวที่1แต่เซิร์ฟเวอร์ตัวที่1ดันพังมันจะ migration อัตโนมัติไปที่เซิร์ฟเวอร์2หรือ3แล้วแต่ปรากฏว่าไม่ใช่เคสนี้เกิดเหตุคือ storage ตัวที่1เนี่ยพูที่1เนี่ยที่ไอตัวนี้อยู่เนี่ยมันตายพอมันตายทำไงมันจะเต็มไม่ใช่ได้ตายมันเต็มทำไงก็ต้องใช้ฟีเจอร์ที่มันสามารถ storage vMotion ได้เป็นต้นอันนี้คำว่า System Engineer ต้องเข้าใจว่าซอฟต์แวร์ by design คุณจะเป็นยังไงฮาร์ดแวร์คุณจะเป็นยังไงใช่ไหมครับมีเซิร์ฟเวอร์แต่ละตัว3ตัวนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์แบบไม่มี Share Storage ไหมหรือจะต้องมี SAN Storage อยู่ตรงกลางนะครับต่อมาเข้ามาเชิงซอฟต์แวร์ซะหน่อยอย่างเช่น SAP ที่เป็นถ้ามองแบบ System Engineer ก็จะเห็นว่านี่ลักษณะของ SAP System Architecture นะครับก็จะบอกประกอบด้วย Database นะครับ SAP HANA Oracle DB หรือเป็น SQL Server ก็ได้เลือกได้คุณจะเอา Database อะไรเนี่ยคุณจะเริ่มมองออกโอเค SAP เนี่ยนะเป็น ERP ซึ่งแบ่งออกเป็น3ส่วนที่1คือส่วน Database Layer คุณเลือกเป็น SAP HANA Database ก็ได้หรือคุณจะเป็นเลือก Oracle Database ก็ได้หรือคุณจะใช้ SQL Server ก็ได้คุณจะมองแล้วคุณก็ค่อยไปลงลึกกับการ implement หรือ System Database ของคุณอันนี้ Database Layer Application Layer เป็นอะไรเป็น Web Application แบบไหนหรือเป็น Gateway อะไรต่างๆบ้างอันนี้ก็เป็น Web Application เนี่ยนะครับ Work Process เนี่ยมันอยู่เป็นอันนี้แบบนี้เป็น T-tier Architecture เนี่ยอันนี้ก็เป็น Application Server ละเนี่ยจะมีกี่เครื่องก็ว่ากันไปส่วนข้างล่างส่วนนอกสุดก็จะเป็น Client เวลาวิ่งเข้ามา Client ก็จะมีนี่ครับตัว front end เพื่อที่จะทำหน้าที่คุยกับ client วิ่งเข้ามานะครับคุณจะ insert update delete เปิดบินนั่นโน่นนี่มันก็มา
connect กับ application layer ตรงนี้เนี่ยถ้าคุณเข้าใจนะครับก็หมายความว่าก็เข้าไปดู software architecture อีกทีหนึ่งว่า minimum system architecture อาจจะมี1เว็บ application server 1 database ระบบเล็กๆพอระบบที่มันใหญ่ขึ้นมันก็จะมี architecture ว่า web application เนี่ย2ตัว1ตัวไม่ได้แล้วถ้า user เป็นพันนะครับคุณก็ต้องมีไอ้ตรงเนี้ย3 server ไอ้ตรงเนี้ยคุณอาจจะต้องทำ database แบบนะครับเอาไว้ high availability หรือเปล่าหรือ cluster หรือเปล่าจำเป็นไหมก็จะแนะนำเข้าใจไหมครับ client วิ่งเข้ามาก็วิ่งเข้ามาผ่าน network Wi-Fi LAN ว่านไปตัวอย่างเช่นนี่คือตัวอย่างนะครับแล้วก็ให้มองแบบนี้เนี่ย client web server application server database อันนี้ก็ฝึกมองให้ออกลักษณะอย่างเงี้ยมันอาจจะอยู่บน vCenter virtualization ยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้ก็ตัวอย่างเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง cross มาเป็น system architecture ของ virtualization ยี่ห้อหนึ่งเห็นไหมฮะว่าเนี่ยมี server 3 โหนดแบบนี้จะทำ high availability นะครับจริงๆอ่ะถ้าเป็น standalone อย่างเดียวมี vCenter คุมก็ได้นะแต่คุณอาจจะไม่มีฟีเจอร์ high availability แต่คุณอาจจะ motion VM ข้ามโหนดได้ไป local storage ก็ทำได้แต่มันไม่ได้มีประโยชน์เชิงนะครับ business continuity เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าคุณมี3โหนดมี storage share ตรงกลางอาจจะมี 2-3 pool แล้วแต่ดีไซน์นะครับแบบนี้ถ้า VM ที่มันอยู่บนเซิร์ฟเวอร์นี้หากเซิร์ฟเวอร์นี้ต้อง maintenance มันก็จะ migration ไปสมมุติว่า VM เนี่ยมันอยู่ใน storage ตัวนี้ก้อนที่ซ้ายสุดมันเต็มเราสามารถ migration มา storage ตัวขวาสุดได้เป็นต้นทำได้นะครับเนี่ยคำว่า system engineer ก็ฝึกให้มองออกว่า client วิ่งเข้ามาผ่านอะไร client เองเนี่ยอยู่กลุ่มไหนอยู่โซนไหนอยู่ VLAN อะไรอันนั้นก็ไปต่อยอดฐาน network เอา app server ต้องมีกี่เครื่อง config ยังไงนะครับบ่อยครั้งที่ผมเองเนี่ยทำงานแล้วก็ได้ทำงานกับ implementer พวกนี้แต่สิ่งที่เราเตรียมไว้ให้คือ system infrastructure ส่วน logical ข้างในที่เป็น business logic server ต้องขึ้น IIS หรือขึ้น web server อะไรเขาจัดการเองเราอาจจะเตรียมอย่างเช่น server กี่ vCPU RAM เท่าไหร่ network VLAN ไหนให้เขาเพราะเขาอาจจะไม่เข้าใจ database ต้องมีกี่ virtual disk design ต้องอยู่บน SSD ไหมหรือขนาดต้องเป็น NVMe หรือมีกี่ logical drive เป็นต้นนะครับคนที่ทำซอฟต์แวร์ก็ต้องเข้าใจซอฟต์แวร์ architecture ข้างในอีกทีหนึ่งมองเชิง system engineer มันจะมองเป็นแบบนี้พอเรามองอะไรก็ตามมันเป็นเชิงระบบส่วนฮาร์ดแวร์ส่วนระบบอินฟราสตรักเจอร์มันจะเป็นอะไรไม่ได้มีปัญหานะครับไม่ได้มีปัญหาเนี่ยคุณอาจจะอยู่บนอย่างนี้ก็ได้ฟิสิกอลมีแซนมี NAS อย่างนี้ก็ได้มี ERP รันอยู่ตราบใดก็ตามที่ workload คุณคำนวณตามมันนี้ได้คุณอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นแล้วคุณอาจจะเป็นอย่างนี้อันนี้มันเป็นฟิสิกอลคุณอาจจะเป็นอย่างนี้เป็น virtualization แล้วคุณอาจจะเป็น hyper convert หรืออะไรพวกนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ซอฟต์แวร์ต่างๆแอปพลิเคชันต่างๆที่มันอยู่บนนี้มันก็สำคัญนะครับอย่างพี่รักเองเนี่ยต้องบอกว่าผมเป็นคนที่มีความเข้าใจในเชิงระบบหรือเป็น System Engineer ในหัวจิตหัวใจดังนั้นเวลาเราเข้าไปเจอลูกค้าหรือมองลูกค้าที่ผมเองเนี่ยทำประจำคือสแกนปุ๊บเราจะรู้เลยว่าเราเห็นเซิร์ฟเวอร์เป็นตับๆอยู่เห็นเน็ตเวิร์กเห็นไฟวอลพอได้คุยปัญหาที่ถูกแจ้งที่ถูกเล่าให้ฟังที่ถูกปรึกษาจากลูกค้าของพี่รักเองเนี่ยนะครับซึ่งก็นะครับก็ต้องขึ้นโลโก้นี้สักนิดนึงนะครับที่เราทำงานกันอยู่เนี่ยพี่รักเองก็จะให้คำปรึกษาเชิงความเข้าใจที่มีต่อระบบนั้นนะครับสำรวจรับฟังปัญหาที่มันเกิดขึ้นว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากส่วนใดกันแน่ในฐานะ System Engineer เนี่ยนะครับถ้าเรารับฟังปัญหานะครับจาก User แล้วเราเองเนี่ยไม่ได้มีความเข้าใจใน System Architecture ของลูกค้านะครับใน System Architecture ของลูกค้านะเราจะไม่มีทางที่จะช่วยเขาแก้ไขปัญหาหรือวินิจฉัยได้อย่างตรงจุดปัญหาด้าน IT ทุกวันนี้นะครับปัญหาใหญ่ที่มักจะเกิดกับลูกค้าคือ1เลยนะครับให้ความสำคัญแต่ System Infrastructure ที่ซื้อมาโดยขาดความเข้าใจว่าแอปพลิเคชันทางธุรกิจหรือซอฟต์แวร์ทางธุรกิจหรือ System ทางธุรกิจนั้นเนี่ย
ที่มันเกิดปัญหานั้นมันเกิดจากจุดไหนกันแน่บางครั้งเนี่ยนะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นที่ System Infrastructure เลยแต่ก็เลือกไปลงทุนซื้อ System Architecture ที่ราคาแพงมาแต่สุดท้ายก็ไม่ได้แก้ปัญหาเพราะอยู่ที่ซอฟต์แวร์นั้นๆเนี่ยมันไม่ได้ถูก config parameter อย่างถูกต้องไม่ได้ถูก tuning อย่างถูกต้องหรือแม้กระทั่งไม่ได้ทำ System Design เชิงระบบที่ถูกต้อง System Design เชิงระบบของซอฟต์แวร์นั้นๆนะครับหรือ Database นั้นๆหรือแอปพลิเคชันนั้นๆไม่ได้ tuning เลยเป็นค่า default นะครับต่อให้มันอยู่ใน architecture ที่มันแรงๆต่อให้ disk คุณเป็น NVMe disk all flat ก็ไม่ได้แก้ปัญหาเพราะอะไรคอขวดนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจาก storage ไม่ได้ขึ้นจาก IOPS throughput หรือแม้กระทั่ง network แต่ขึ้นอยู่กับข้อจำกัดของระบบบางตัวอย่างเช่น database อย่างเช่นgateway การไม่ได้ถูก tuning เนี่ยครับถ้ามองเชิงระบบออกก็จะทำให้เราเองเนี่ยทำงานด้าน IT ด้าน System หรือคนที่ดูระบบเนี่ยมันโคตรง่ายเลยสำหรับพี่รักบอกเลยนะว่ามันเป็นความสุขที่ได้มันเกิดปัญหาแล้วได้เข้าไปรับฟังโจทย์ไม่ได้บอกว่าแก้ไขปัญหาได้เลยนะมันต้องดูเพราะปัญหาแต่ละอันเนี่ยมันเกิดแตกต่างกันองค์กรทุกองค์กรระบบทุกระบบมันต่างกันก็จริงนะก็จริงแต่มันต้องเริ่มต้นโดยการ investigate หรือ investigation ปัญหาจากอาการที่มันเกิดจะต้องมีวิธีการจับจะต้องอ่านพารามิเตอร์อ่านเคาน์เตอร์ให้เป็น System Engineer จะต้อง System Engineer ข้อดีอย่างหนึ่งคือพอคุณเป็น System Engineer ในระบบนั้นๆคุณจะมองออกว่าระบบนี้องค์ประกอบของระบบมันมีอะไรบ้างตั้งแต่ User วิ่งเข้ามาเจอด่านหน้าเป็น Firewall เป็น Network เป็น Core Switch เขาวิ่งมาแบบไหนแล้วเปรียบเทียบกันว่าคนอื่นเกิดปัญหาหรือไม่เกิดหรือเกิดแบบเดียวกันวิ่งเข้ามาเซิร์ฟเวอร์วิ่งเข้ามา Database วิ่งเข้ามา Query Test จะต้องมีการตั้งสมมติฐานว่ามันน่าจะเกิดจากอะไรดังนั้นเนี่ยคนที่จะจัดการระบบได้อย่างดีเนี่ย System Engineer เนี่ยนะแม้ไม่ได้ออกแบบระบบนั้นเองพอมองเชิงระบบปุ๊บ investigate ปัญหาได้แม่นแรกๆอาจจะกว้างในการที่จะดูแต่พอเก็บข้อมูลปุ๊บจริงๆเขาตั้งสมมติฐานว่าจริงๆมันน่าจะเกิดจากบางโซนหรือเปล่าบางจริงมันน่าจะเกิดจาก Database ไม่ได้ tuning หรือเปล่าบางทีมันไม่ได้มันอาจจะไม่ได้ถูกดีไซน์ที่ดีต้องปรับทั้งเรื่องดิสเรื่องเมมโมรีหรือเปล่าหรือไอ้นี่คอขวดที่เน็ตเวิร์กนั่นไงนะครับดังนั้นนะถ้าคุณเป็น System Engineer มองระบบให้ออกคุณจะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้อย่างถูกจุดและจะดีไซน์นะครับระบบใหม่ที่จะมาแก้ปัญหาอย่างถูกต้องซึ่งบางครั้งมันไม่จำเป็นจะต้องซื้อของใหม่ 100% เข้าใจใช่ไหมครับหรือบางครั้งมันอาจจะไม่ต้องซื้ออะไรเลยก็ได้นะครับหรือบางครั้งต่อให้คุณต้องซื้ออะไรใหม่เพื่อมารองรับเพราะแก้ปัญหานี้ไปด้วยจูนนิ่งไปด้วยระบบของคุณใหม่จะได้อยู่บนซิสเต็มใหม่ที่ถูกออกแบบให้รองรับการโตของคุณแบบไม่ต้องเวอร์โตเท่านี้ออกแบบเท่านี้ก่อนในอนาคตสเกลอัพระบบได้หรือจะสเกลออฟระบบก็ได้ทำให้ถ้าคุณเจอ System Engineer แบบตัวผมเองหรือแบบใครก็ตามที่เป็นแบบผมคุณจะได้ใช้เงินของคุณแก้ปัญหาหรือลงทุนด้าน IT ได้อย่างคุ้มค่านี่แหละครับความรู้ที่เอามาฝากนะก็หวังว่าพวกเราฟังแล้วจะได้เอาไปใช้ประโยชน์นะครับจะได้ใช้ประโยชน์ลองฟังอันนี้เป็นหลักวิธีคิดแนวคิดนะครับดังนั้นนะครับในปัจจุบันนี้ต้องบอกเลยว่านะครับผู้ที่มาเจอผมมาใช้บริการผมล้วนแล้วแต่มีคำถามเยอะแยะมากมายที่ให้ผมตอบการที่ผมได้ handle คำถามยากๆตอบคำถามยากๆได้ก็ทำให้ได้รับความไว้วางใจซึ่งความไว้วางใจที่ผมได้รับนะครับผมก็เอาประสบการณ์บางส่วนมาถ่ายทอดให้พวกเรานั่นแหละนะครับก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์แก่พวกเรานะครับใครแชร์คลิปนี้เยอะๆนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับเจริญเติบโตในหน้าที่การงานนะสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันในคลิปหน้านะครับฟังแล้วรู้สึกยังไงฝากฟีดแบ็กด้วยนะครับและฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Tech Adopt หรือจอยสนับสนุนช่อง Tech Adopt นะครับจอยเป็นเมมเบอร์นะ
สวัสดีครับ